นักท่องเที่ยวเพียบเลยตอนนี้นะจุดนี้ก็คนจะแวะถ่ายรูปเยอะนะทุกคนเป็นคาเฟ่ด้วยแล้วก็เป็นตัวรถเฟียสนะเป็นเฟียสเก่าเฟียสโบราณเลยแล้วก็ด้านในอาคารก็จะเป็นคาเฟ่แนวเลยนะทุกคนแวะทานน้ำได้นะร้านนี้32 บาร์สโลบาร์ช็อกโกแลตนะ